because they have this tourist SIM card in the package, but we have only accommodation SIM card is free, but nothing their SIM card. If you want using more internet, so you have to buy that. And that others, the hotel also have Wi-Fi. You can use in the Wi-Fi also. Same price, airport and the city, same price. No, you can buy in the island the local SIM card only. But they have Point is in 11. ความรู้สึกหลังมามาดีฟครั้งแรก ก็มันเป็นเวอร์ชันพัทยาเนาะ เดินลงมานึกว่าสนามบินอุตภเปาไงแล้วก็พอเดิน คล้ายๆสนามบินภูเก็ต ภูเก็ตเหรอ คล้ายๆสนามบินภูเก็ต เฮ้ย ก็ แต่ คือ ภูเก็ต รอบๆรันเวย์เป็นทะเล เนาะแต่ว่าบรรยากาศภายในอ่ะมันบอกว่าเงียบกริบเลยนะ แล้วก็บอกว่าแลไม่คลาคล่ำด้วยผู้คนเหมือนภูเก็ตเนาะภูเก็ตเขาบอกว่ามันดูโอเคกว่านี้ภายในอ่ะดูโมเดิร์นอ่ะตอนนี้สนามบินก็แล้วก็เมืองกำลังปรับปรุงอยู่เยอะนะครับทางโน้นก็กำลังถมอยู่เพียบเลย เห็นเขากำลังจะทำขยายขนาดเมืองนะครับ เพิ่มขนาดเพื่อเพิ่มรายได้ เป็นไงบ้างน้ น้ำแบบว่าใสอ่ะมันใสเพราะว่ามันเป็นทะเลแบบไม่ใช่ทะเลโคลนเหมือนบ้านเราเนาะ ำ แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นทะเลโคลน ถือว่าใสนะ อันนี้แค่ที่สนามบินนะครับ ยังไม่ได้ออกไปที่เกาะที่ไหน ยังเป็นเมืองอยู่เนี่ย มันเป็นทรายปะทรายเขาเนี่ยแต่ว่าเมืองเนี้ยก็ดีนะครับ เกิดจากการถมอย่างเดียวเลย ไม่มีพื้นดินมาก่อนนะมันเป็นแบบว่า มั มัน มีอยู่มันเป็นเหมือนเป็นปะการังเก่านะแล้วมันสลายตัวกลายเป็นแผ่นดิน แต่ไม่เยอะ ที่เหลือคือถมหมดเลยนะ ใช่ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรือนะครับที่มาคอยรับส่งผู้โดยสารนะครับ ปิดหมดค่ะ ที่จะไปตามรีสอร์ทส่วนตัวต่างๆนะครับ ก็จะมีมารอรับผู้โดยสารกันเยอะเลยนะครับ ของเราไปด้วยเรือหรือว่าไปด้วยรถนะ วันนี้เป็นรถยนต์ก่อนพักในเมืองนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยตระเวนไปที่เกาะกันนะครับ เป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เย็นนี้ไปตะเวนไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาไปตระเวนในฮูมาเล่นะครับ เดี๋ยวไปดูชีวิตท้องถิ่นกันว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับ ไปดูตลาดของคนโลคอลเหรอ โอเค ใช่ไปดูตลาดโลคอลค่าเงินเป็นยังไง เขาใช้ชีวิตยังไงนะครับ ค่าครองชีพแพงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราตามเขาไปนะครับ จะเป็นรถรับส่งวันนี้นะครับ วันนี้ทริปส่วนตัวเล นึ ย กถึงตอนไปมาเลเลยเนาะ ครับ มนุษย์มาเลประมาณนี้แหละเนาะ โอเค thank you โอ้โหโอเค thank you very much
นน้ำไหมเห็นคนเขาเล่นน้ำไหมเขาใส่ชุดว่ายน้ำไหม อันนี้เป็นชายหาดในเมืองปูฮูมาเล่ครับ เขาให้ใส่เสื้อผ้าใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนผู้หญิงคนนั้นนะที่ลอยอยู่ในทะเลอะ ใช่ เห็นไหม แต่มันก็จะมีบิกินี่บีดอยู่ที่ใส่ชุดว่ายน้ำได้ แต่ไม่ใช่โซนนี้เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นโซนไหน ตามเกาะถ้าผู้หญิงมุสลิมเล่นน่ะเนาะคุณเนาะซัดลงไปทาง เคยเห็นอยู่เขาก็ใช่คุมเขาก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ออกไปเกาะแต่ว่าทะเลก็สวยใช้ได้นะครับทะเลก็สวยใช้ได้เลย ประมาณประเทศไทยบางเกาะนี่แหละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกไปที่เกาะกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ไทยกับที่มาลดีฟที่ไหนดีกว่ากันแน่นะครับ ทิ้งขยะอยู่พอสมควรเหมือนกันคล้ายๆที่ไทยเลย คนโลคอลเนาะก็แลแบบเป็นแบบแรงงานอ่ะแล้วก็แลไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่คนไทยบอกว่ายังยิ้มนะ แต่ที่นี่บอกว่าก็หันมามองเหมือนของแปลกแล้วเขาก็บอกว่า นี่ขอตาเดียว ไม่หรอกก็คือบางทีพวกแขกอะไรเงี้ยเขาก็สไตล์อย่างเงี้ยแหละบางทีเขาอาจจะไม่ยิ้ม แต่เขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เรื่องความมีระเบียบนี่ก็พอๆกับบ้านเราเลย เนาะ ไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ เกละกาดูสิอันนี้ไม่ได้ใช้ช็อปเปอร์วางแล้วเกละกาไว้ ใช่พอกันเลยไม่ต่างกัน ใช่บางอย่างมันสามารถบูรณะใช้ได้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่บูรณะ แถมวันนี้มาที่สนามบินนี่เครือไมเนอร์ฟู้ดมาเลยนะทั้งพิซซ่าเนี่ยถ้าไปนั่งกินพิซซ่านี่อารมณ์เหมือนไปอยู่ห้างบ้านเราเลย และการจอดรถนะตรงนั้นอะกับถนนที่มีต้นไม้ตรงโน้น ใช่ ก็คล้ายๆบ้านเราอะเนาะ เป็นเหมือนเมืองที่บ้านรถคล้ายๆประเทศไทย ก็คือ จริงๆไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ อันนี้เห็นรถจอดเต็มเลยนะเนี่ย ประชากรมีไม่กี่คนนะ แล้วเมืองมันเล็กนิดเดียว เมืองมันเล็กขับ เดินเอาก็ได้อะ ขับประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะวนรอบหมดละทั้งหมดเนี้ย แต่รถนี่จอดเต็มเลย มีเข็นขยะอีกแล้ว แล้วดูตามถนนอะตามถนนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบใส่ใจทุกอย่าง ใช่ อันนี้เราวนได้ ก๊อปบ้านเรามาเลยตรงที่ว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกมันกันเป๊ะเลย ร้านขนมไหมมินิมาร์ทฮะ เฮ้ยมีหมาด้วยอะ สนใจปะล่ะ มีหมากันแบบ ฮะ หัวเล็กดีจังอะดูดิ อืม เขาเรียกว่ามีเลยมากลาย บ้านเรา แล้วที่มันนมเปรี้ยว dry fish ถูกนะ ดิวเบอร์รี่ ถั่ว ดิวเบอร์รี่ ปลาอะไรอ่ะ อันนี้ถามเขามันคืออะไรดะไหน หมา หมากของคนแก่ลูก ทูน่า ทูน่าเหรอ หมากไม่ใช่ของเด็กลูก Can I ask you what is this dry fish tuna ยกสดแล้วทำหน้าแบบนี้แปลว่าอะไร มีแรงเดินเลย มันคือน้ำขิงโซดา 40 40 บาท ช็อกโกแลต40 บาท มันเหมือนไอ้อะไรนะเดลี่ป่ะเฮ้ยแต่มันก็ดูไอ้นี่นะ ลุ้นมากเลยลูกสาว ไม่น่ากินนะ
point is an elephant. อันนี้เป็นโรงแรมที่เราพักคืนแรกนะครับ เป็นโรงแรมที่ฮูฮูมาเล่นะครับ วันนี้พักเป็นไงบ้าง ใช้ได้ไหม ใช้ได้ เอายุงกัดแต่ถ้าเทียบกับโรงแรมที่ไทยนี่ก็คือที่ไทยโรงแรมประมาณนี้ก็น่าจะอยู่หลักร้อยนะมากสุดก็ประมาณ1,000 กว่า อันนี้เผอิญเรามาเจอช่วงเทศกาลด้วยนะ เรามาช่วงคริสต์มาสอีฟนะครับ โดนไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ โดนไปประมาณ 2,000 กว่าบาท เดี๋ยววันนี้เราจ้างเขานะ จ้างเขาไปที่มาเล่นะครับ เป็นรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Mazda นะที่บ้านเราไม่มี Atenza นะครับ เราจะไปที่มาเล่กันนะครับ เขาคิดเรา$10นะครับ ก็แพงอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะทำไงนะ ไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่ามีเด็กเล็กมาด้วยนะครับ ก็เขาคิดเราไป10กับ10นะ เป็น20นะครับ20ก็ประมาณ600 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าประสบการณ์ไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองวันนี้นะครับ หลังจากนั้นวันนี้เราจะเข้าสู่โหมดหรูแล้ว เราจะไปที่ Paradise Island Resort นะครับในวันนี้นะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ไปฟูจิวิ่งเข้าไปเดี๋ยวแม่จะไอ้นี่ให้ วันนี้เราเข้ามาตระเวนเมืองมาเล่กันนะครับ มาเล่มีอะไรสำคัญบ้าง ก็จะมีเป็นพวกอันนี้ป่ะ เป็นพวกกระทรวงต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เป็นคนไทยกลุ่มแรกๆป่ะที่ได้ขึ้นสะพาน เป็นสะพานมิตรภาพไทยกับมาลดีฟนะ แล้วไทยมาดิฟหรือจีน จีนมาลดีฟพูดผิด จีนมาลดีฟเป็นสะพานมิตรภาพจีนกับมาลดีฟตะกี้เห็นคนงานของจีนเยอะเลย มาช่วยทำนะ จีนคงจะอยากเข้ามามีส่วนร่วมนะกับประเทศมาลดีฟก็เลยเข้ามาช่วยในการสร้างสะพานให้ ผลประโยชน์เยอะไง อ่า ใช่ นี่ธงชาติมาดิฟ ธงชาติมาลดีฟเป็นสีแดง อันนี้มองเห็นยากมาก ลมไม่มีนะ รีบเลยนะ เป็นสีแดงเขียว เบาๆเนอะ ใช่ครับเป็นสีแดงเขียว เนี่ยดูตรงนั้นอ่ะ เมื่อกี้เดินผ่านเลย แด นะ ง บ้าน เขียวดวงจันทร์อ่ะตรงกลาง ฮะ แดงเขียวแดงดวงจันทร์ตรงกลาง ที่เนี่ยสำนักงานต่างๆ จะมีขนาดเล็กมากนะครับ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นเมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ มีขนาดประมาณแค่5 ตารางกิโลเมตรนะครับ ใหญ่กว่าเกาะล้านพัทยานิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ต่างๆครับ ทางรถ เป็นตลาดก็ เราได้พวกแตกไม่ได้พวกแตกอะไรอ่ะ เนี่ยร้านของเล่นไม่ใช่เหรอ เครื่องเทศนะเครื่องเทศคุณจะซื้อไปทำอะไร
400 กว่าบาท 400 กว่ารูปียะ